สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เฟี้ยวๆฮะขับมอไซค์ไปแล้วก็เปิดรายการไปครับ วันนี้ผมอยู่ที่เกาะล้านพัทยาอีกแล้วนะครับทุกคนครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูนะครับกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่า Sea Walker นะฮะเป็นการเดินใต้น้ำนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนฮะผมแบบว่าเซิร์ชมาจากเว็บนะครับแล้วก็มันน่าสนใจดีแบบว่าลงไปให้อาหารปลาใต้ทะเลกิจกรรมวันนี้ผมบอกเลยว่าแปลกใหม่แล้วก็หลายๆคนไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับผมไปจ้าขึ้นสปีดโบ๊ทตรงนี้ฮะทุกคนฮะเพื่อออกไปกลางทะเลก่อนที่จะไปเล่นซีวอล์กเกอร์นะครับดูฮะอาหารตาเพียบเลยฮะ โอ้นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยนี่มาคนเดียวครับวันนี้มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะฮะน่าเล่นเว้ยเขาเล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะครับแล้วก็มีแบบถ่ายรูปอะไรกันนะมีโขดหินด้วยนะสวยมากแล้วดูคนดูนี่ครับน้ำนี่ใสแจ๋วแหววเลยน่าเล่นมากเสียอย่างเดียวร้อนหลังมากตอนนี้เรากำลังรอสปีดโบ๊ทเพื่อที่จะออกไปกลางทะเลนะครับแล้วก็เริ่มกิจกรรมซีวอล์กเกอร์คือกิจกรรมที่เขาจะมีที่ใส่บนหัวฮะทุกคนฮะแล้วก็เจอปลาเจอโลกใต้ทะเลนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศกันอีกทีนึงแต่อาหารตานี่มันเหงานะทุกคนถือว่าผมอยู่ทุกคนในช่องปะมาดามนี่คนด้านหลังนี่ก็มากเรือมาแล้วครับทุกคนฮะสีเหลืองเจ๋วแหววผม VIP มากเลยนะทุกคนฮะดั่งเหมาเรือนะไปคนเดียวเลยนะเอาดิ VIP ขนาดไหนอ่ะโอ้จะออกเดินทางกันแล้วทุกคนครับถึงแล้วนะฮะตอนนี้อยู่บนเรือใหญ่นะครับเดี๋ยวรอลงไปข้างล่างเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนเปลี่ยนรองเท้าทีมงานสุดหล่อของเราวันนี้ให้คนอธิบายกันวิธีการเดินใต้น้ำครับใช้เดินอย่างเดียวห้ามโก้งห้ามเงยให้มองตรงแต่เป็นห่วงคือด้านซ้ายด้านหน้าด้านขวาห่วงเพราะมีลูกค้าบางคนโก้งแบบนี้ทำแบบนี้น้ำเข้าได้ครับแล้วให้อาหารปลาได้ไหมฮะจะมีพนักงานเขาให้พนักงานร้องคอยถ่ายรูปได้ครับห้ามจับปลานะคะเพราะว่าปลาบางชนิดมีพิษลูกค้าบางคนโดนไปเจ็บแต่ไม่ถึงกับเสียชีวิตครับผมนะคะเวลาลงไปเราจะมีแรงดันของน้ำให้เรากลืนน้ำลายหูจะอื้อใช่ไหมให้เรากลืนน้ำลายกี่เมตรครับเนี่ย4 เมตร 5 เมตรได้อยู่ลูกค้าบางคนไทยฟังแต่ไม่ทำตามได้ครับหูเจ็บบางคนเลือดออกก็มีใช่เพราะว่าเยื่อหูบางคนไม่เท่ากันถ้าสมมติกลืนน้ำลายแล้วมันไม่โอเคให้เราเอามือสอดเข้าไปในหมวกการปิดปากปิดจมูกแล้วเราเป่าให้มีลมเรากับครับใส่กันแบบนี้ครับโอเคได้นะอันนี้อีกกี่คิวอ่ะพี่ลงได้เลยครับลงได้เลยครับผมไปเลยนะได้ครับโอเคครับทุกคนงั้นไปกันเลย
Okay. เอามาปล่อยปลากันเถอะไอ้เจ้าแม่งมึนเลยมึนตึ๊บเลยไข่เปลือยไหมแล้วผมขอปล่อยปลาหน่อยได้ไหมได้ปลามาด้วยฮะทุกคนฮะปกติแล้วมันจะมีช่วงที่แบบน้ำแบบใสกว่านี้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ยังแบบช่วงขุ่นเนาะต้องรอน้ำตายอะไรครับบ่ายสามจะน้ำใสแล้วครับขอบคุณครับเขาแหวนโนขอบคุณครับอันนี้กลับยังไงครับเนี่ยว่ายน้ำไปคือทีมที่นี่จะว่ายไปส่งด้วยแล้วก็ว่ายกลับมาเฮ้ยขอบคุณครับถึงหาดแล้วทุกคนEP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาลองกิจกรรมใหม่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่องดูว่ามันมีกิจกรรมแบบนี้อยู่ที่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับเป็นกิจกรรมใต้น้ำที่ผมก็ไม่เคยมาเห็นแล้วมันก็ล้ำดีจังหวะที่ลงไปในน้ำฮะทุกคนฮะคือหูมันอื้อมากฮะอย่างที่เขาบอกครับเหมือนแบบว่าพอหูอื้อเราก็ต้องกั้นหายใจแล้วก็เหมือนปล่อยลมออกมาจากทางจมูกนะให้แบบว่ามันดันมันก็โล่งเลยนะครับแล้วก็อยู่สบายว่าตรงนี้เสียงอะไรเรียกเสียงอะไรจักรจั่นเยอะเลยจักรจั่นเยอะเลยนี่เป็นฝ้านี่หว่าโอเคเป็นฝ้าตั้งนานเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงฝากทุกคนนะฮะกดติดตาม IG Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ